เอาแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ ยาหยี สวัสดีค่ะหนูชื่อยาหยีค่ะ ชื่อยาหยีค่ะ แม่เหยียบอะไรไม่รู้ที่เราดูท้องเท้าแน่นเนี่ย ของเส้นค่ะสารหนา เอาเส้นให้แม่ก่อนแนะนำวัตถุดิบก่อน อันนี้เป็นพริกไทยปลาทูเป็นเส้นข้าวโพดแล้วก็มีพริก ไม่มีไหนกันอะไม่มีใครอยู่ในกล่องโอ้โห พริกแล้วก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศทำสปาเกตตี้ส่วนพริกแล้วก็ พริกไทย พริกไทยแล้วก็เส้นอันนี้เอาไว้ทำเป็น ย ผัดขี้เมา ำหรือยำ แล้วเราก็เป็นเต้าหู้ทอดก็มีนี่เลย หอม หัวหอมมีเต้าหู้ จะทอดประตูไหม แล้วก็มี อันนี้นี่ แล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวโพดที่เรานำไป ว่าตอบทำกระทะนี้เสร็จเราจะทำอะไรต่อคะทอดปลาทู ทอดปลาทูใส่กระเทียม แล้วก็ยำเส้น แล้วก็อะไร ยำวุ้นเส้น แนะนำวัตถุดิบในการทำยำวุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้น ใส่พริก มะเขือเท หมู ศ สับอะคะใส่พริก มะเขือเทศแล้วก็ หมูสับ แล้วหมูสับมา หมูสับอยู่ในตู้เย็นค่ะ ในช่องหมู นี่ หมูสับดึงหัว หมูสับบดนะคะหมูสับมันก็ต้องบด ต่อไปเราจะทอดปลาทู ทอดกระเทียมกับกระเทียมเดี๋ยวหากระเทียม มาเข้ากล้องกันไหม นี่นะคะคือกระเทียม ส่วนหัวหอมนะคะจะเป็นสีแดงอันนี้กระเทียม อันนี้หัวหอม ใช้กระเทียมทอดกับกระเทียมกระเทียมกันนะคะแกะให้หมด แกะกระเทียมค่ะแล้วแม่จะตำกระเทียม กระเทียมนะคะ เทียมอันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ให้มันมีแบบนี้ เอาแบบนี้แหละ แล้วก็มาหั่นกระเทียม หั่นเอง เขาคงพูดดี แล้วก็มาหั่นกระ ๆส เทีย วั ม สดีค่ะแนะนำตัวค่ะคุณไทยไม่กินข้าวยังคะ ตัก น้องมีสแกน ตักให้น้อง พี่หยีพี่หยีแนะน คนนี้นะคะ ชื่อว่าพี่หมิงค่ะ ำพี่มีชื่อจริงชื่ออะไรคะ มันมีการสะทองผมค่ะ มันมีการยายหยีชื่ออะไรคะ ธนิกาพงชนะ อ๋อมณีการน้องมณีการใครนะน้องมีเดี๋ยวที่หลงว่ากินไม่ได้แมลงวันเข้าลงไปแล้วดูแหมใส่ของเสียใส่แมลงวันไข่มันอะลูกมันเป็นไข่แบบถ้าเป็นแบบไหนกินไม่ได้นะถึงจะท้องเสียนะไข่มันจะร้อนเลยต่อไปนะคะเราจะทำอะไรทอดปลาทูกับ กระเทียม ดอกตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะหั่นกระเทียม อันนี้อร่อย พริกไทยค่ะที่ไม่ต้องกระเทียมก็ได้มันกระเทียมมีเป็นด้วยเสียเป็นเดียวกันน่าจะตามที่ทำอะไรกินนะนี่แม่ตัวแม่ตัวสั่งหน่อยทำอะไรกินอันนี้เต้าหู้ผัดเสร็จแล้วสีสันมันจืดมาก
หาย ไม่มี หายสุด ปลากระโดด ดู ปลากระโดดค่ะ หอมไหม แล้วก็สาบ อันนี้ใช้ตำ อ่ะระวังมือด้วยค่ะเอากระเทียมมาให้ไปตำ นู่นตำเป็น ยี่ตำต่อไปจะตำกระเทียมต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตำกระเทียมแล้วก็เราจะทำยำวุ้นเส้นหนูหนักมากมันสูงไปเดี๋ยวก็เข้าตาไม่เหยียบไม่ทุกที่เลยอะเจ็บเท้าหมดแล้วอะ อ่า ร้อนแล้วเด้อนี่ทอดกี่ตัวคะ ต้องตัวเลย 2 ตัว นู่นกับพี่มินคนละตัวก็เลยแล้ว ทำปลาทูลงไปทอดนะ โอเคแม่ได้แล้วได้ยัง ได้แล้วค่ะช้อนขูดเนี่ยช้อนเล็กค่ะเละเละเลยดีแล้วเอาน่าจะยกตากลงแล้วเราก็เตรียมเครื่องวุ้นเส้นกัน